ดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับยังอยู่กับซุปเปอร์จิ๋วครับรถเกี่ยวแต่งซิ่งแต่งสวยเลดทั้งคันรถเกี่ยวขนาด6 ตันครับนะที่ยังไม่อยู่ที่สุรินทร์ครับนะเจ้าของสุรินทร์ครับแต่ว่ามาเกี่ยวข้าวอยู่ที่บุรีรัมย์มาเก็บข้าวหนักครับเก็บข้าวหนักนิดน้อยก็ไม่เยอะครับไม่เยอะข้าวเก็บตกอีกสักอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะเสร็จแล้วครับนะโอ้เกี่ยว7 ไร่นี่ผมเดินตามมาประมาณ5 ไร่ครับนะอีก2 ไร่แล้วก็เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วก็คงจะเกี่ยวแค่นี้ครับนะในเช้าติดลมนานเกี่ยวไร่ละ550ครับเพราะว่ารถเยอะนะครับรถเยอะก็แข่งขันกันซุปเปอร์จิ๋วถือว่าคล่องตัวดีครับนะ6 ตันเนาะถ้าอุ่นข้าวด้วยก็7 ตันเนาะ7 ตันก็สบายครับนะถือว่าน้ำหนักไม่เยอะครับนะใช้รถ6 ล้อบรรทุกก็ได้ครับนะเทรลเลอร์เครื่อง100 เครื่อง115ก็ได้เหมือนกันครับนะโอ้คุยไปคุยมาก็เจ็บคอครับนะแถมต้องฝุ่นเยอะด้วยไม่เป็นไรครับนะเอาให้พี่น้องได้ชมกันมันมีรถขนาด8 ตัน 9 ตันนะตัวนี้เครื่อง4 สูบนะถ้าเครื่อง6 สูบก็จะเร็วแรงกว่านี้ครับนะใหญ่กว่านี้แพงกว่านี้ครับนะก็จะถูกกว่า1 ล้านนะ1 ล้านนะคันใหญ่ครับแต่ว่าก็จริงๆถ้าเดี๋ยวนี้เกี่ยวข้าวแข่งกันมากครับนะแข่งกันตะพึดตะพือเลยแข่งกันก็ทำให้คันใหญ่ก็เกี่ยวเร็วครับได้เยอะกว่านะครับเจ้านี้ก็เพิ่งเก็บมาใหม่เนาะเดี๋ยวผมจะถ่ายช่วงกลางให้ดูครับนะโอเคครับขนาด6 ตันนะครับเดินเข้านอนเป็นไง
กก็จะยาวครับนะจะสูงยาว แล้วก็จะล้มครับนะเป็นอย่างนี้เลยเกี่ยวยากครับนะโอ้ผมดูผลงานของเขามีหล่นไหมมีบ้างแล้วเข้ารีบนะโอ้จัดทีเดียวครับนะผมเดินทันอยู่นี่ถ้ามีน้ำนี่จะถ่ายลำบากมากครับวิดีโอครับนะเพราะว่านากว้างนายาวเล่นไป5 ไร่แล้วนะ5-6 ไร่ยังไม่เต็มอุ้มครับนะโอ้วิ่งจะวิ่งเร็วเหมือนกันนะตัวนี้ใช้สแตนเลสเงาครับนะไม่ได้ใช้304นะครับถ้าบางค่ายก็จะใช้304ก็จะหนาอยู่ครับนะแต่สีความเงานี่เลสเงาจะเงาดีกว่าครับนะมองดูสวยแต่ความอึดความทนต้องยกให้304ครับนะเรื่องสแตนเลสหนาแล้วก็แข็งครับนะก็วิดีโอชุดนี้เหนื่อยครับนะจะเห็นนะว่ามีต้นยางนา2 ต้นครับใหญ่มากนะนั่นนะพี่น้องนะสูงลิบเลยครับนะโอบ2 คนแล้วครับนะนี่เขาเรียกว่ายางนานะครับบุรีรัมย์ก็จะมีต้นไม้เยอะครับนะร้อนครับสนใจเข้ามาดูได้ครับซุปเปอร์จิ๋วครับนะผมก็เพิ่งรีวิวครั้งแรกประมาณหนักประมาณ 5-6 กิโลครับนะถ่ายวิดีโอประมาณ1 ชั่วโมงนะ7 ไร่วิ่งตามเลย